เคยสังเกตไหมครับเวลาที่เราหยิบไพ่ป๊อกขึ้นมาเล่นกับเพื่อนไม่ว่าจะตั้งวงเล่นเกมหรือแค่สับไพ่แก้เบื่อเฉยๆกระดาษ52ใบในมือเราเนี่ยจริงๆแล้วมันคือพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ที่ซ่อนประวัติศาสตร์อายุกว่า600ปีเอาไว้เลยนะครับใช่เลยค่ะใครจะไปคิดว่าสัญลักษณ์โพธิ์ดำโพธิ์แดงข้าวหลามกัดดอกจิกที่เราเห็นจนชินตาเนี่ยจะไม่ใช่แค่ดีไซน์เก๋ๆแต่มันคือกราฟิกจำลองระเบียบสังคมยุคกลางแถมยังเป็นบันทึกสงครามทางเทคโนโลยีการพิมพ์ที่ดุเดือดมากในยุโรปเลยนะคะ วันนี้ Zero to Know จะพาทุกคนไปแกะรอยความลับในสำรับไพ่กันครับ ย้อนกลับไปดูว่ากระดาษพวกนี้มันเดินทางข้ามโลกจากเอเชียไปพลิกโฉมยุโรปได้ยังไง บอกเลยว่าเรื่องนี้หักมุมและแสบสันกว่าที่คิดแน่นอนครับ ก่อนจะมาเป็นไพ่ระบบฝรั่งเศสแบบที่เราใช้กันทั่วโลกในปัจจุบันเนี่ยรู้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเกิดขึ้นที่แดนมังกรประเทศจีนในช่วงราชวงศ์ถังราวๆคริสตศตวรรษที่9นู่นเลยค่ะตอนนั้นลักษณะจะคล้ายๆแผ่นไม้ไผ่หรือแถบกระดาษยาวๆที่เรียกว่าไพ่เงินตราซึ่งแยกยากมากว่าคือไพ่หรือโดมิโนกันแน่ ใช่ครับแล้วพอมันเดินทางผ่านเส้นทางสายไหมเข้าสู่โลกอิสลามโดยเฉพาะในยุคอาณาจักรมัมลุกหรือ MVALK แถวๆอียิปต์และซีเรียในช่วงศตวรรษที่13ไพ่ก็ถูกพัฒนาจนมีโครงสร้างใกล้เคียงกับปัจจุบันมากมีการแบ่งเป็น4ชุดเรียกว่าระบบมุลุกวันุวาบหรือไพ่กษัตริย์และรองกษัตริย์ครับแอบกระซิบว่าไพ่มัมลุกในยุคนั้นเนี่ยหรูหรามากนะคะ เพราะวาดด้วยมือและประดับด้วยทองคำเปลวอย่างวิจิตรบรรจงเลย เป็นของเล่นสำหรับชนชั้นสูงด้วยเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์4หน้าในตอนนั้นคือ เหรียญไมติโบโลถ้วยและดาบค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ 1370 ครับ เมื่อพวกพ่อค้าและนักเดินเรือนำสำรับไพ่นี้ข้ามทะเลเข้าสู่ยุโรปผ่านทางอิตาลีและสเปน พอคนยุโรปเห็นก็ร้องว้าว แต่วัฒนธรรมเขาก็ไม่มีไม้ตีโปโลใช่ไหมล่ะครับ เขาก็เลยดัดแปลงจากไม้ตีโปโลให้กลายเป็นกระบองหรือคาถาแทน จนเกิดเป็นระบบละตินที่มีดาบถ้วยเหรียญกระบองครับ หลังจากนั้นไพ่ก็ระบาดไปทั่วราวกับไวรัสเลยค่ะ แต่ละภูมิภาคก็ออกไปดีไซน์ใหม่ตามใจชอบ อย่างเยอรมนีก็เปลี่ยนเป็นระบบของตัวเอง มีสัญลักษณ์เป็นกระดิ่ง ลูกโอกใบไม้และหัวใจ ดูมีความเป็นธรรมชาติและวิถีชีวิตชาวบ้านขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดแล้วก็กลายมาเป็นมาตรฐานโลกจนถึงวันนี้เลย ก็คือระบบหน้าไพ่ฝรั่งเศสครับที่พัฒนาขึ้นในช่วงราวปี 1480 ซึ่งมีการตีความที่ลึกซึ้งมากว่าหน้าไพ่ทั้ง 4 สัญลักษณ์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นตัวแทนของ 4 ชนชั้นหลักในสังคมยุคกลางของยุโรปครับ มาเริ่มกันที่อันแรกกันเลยค่ะโพธิ์ดำหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า spades ซึ่งจริงๆแล้วคำนี้เพี้ยนมาจากภาษาอิตาลีที่แปลว่าดาบ ส่วนในฝรั่งเศสจะเรียกว่า pick ที่แปลว่าหัวหอก ดังนั้นรูปทรงของโพธิ์ดำก็คือปลายหอกหรือดาบนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าสิ่งนี้เป็นตัวแทนของชนชั้นขุนนางและอัศวินที่มีหน้าที่ปกป้องดินแดนและถือครองอำนาจทางการเมืองค่ะ ต่อมาคือโพธิ์แดงครับสัญลักษณ์รูปหัวใจสีแดงนี้สื่อถึงความดีงาม ความรัก และจิตวิญญาณซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากชนชั้นนักบวชและศาสนจักรซึ่งในยุคกลางเนี่ยศาสนจักรมีอิทธิพลสูงมากครอบงำทั้งความคิดและความเชื่อของกษัตริย์และประชาชนเลยทีเดียวครับ ส่วนอันที่ 3ข้าวหลามตัดหรือ diamonds อังกฤษใช้คำว่าเพชรแต่ในฝรั่งเศสเรียกว่า caro หรือ garo แปลว่าแผ่นกระเบื้องสี่เหลี่ยมหรืออิฐปูพื้นสีแดงค่ะ รูปทรงนี้สื่อถึงชนชั้นพ่อค้าและผู้มีอันจะกิน ชนชั้นกลางที่เริ่มมีบทบาททางเศรษฐกิจจากการค้าขาย บางบันทึกบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้เหมือนก้อนอิฐที่พวกชนชั้นกลางมักจะหยิบมาใช้เป็นอาวุธเวลาเกิดการประท้วงหรือจลาจลในเมืองด้วยนะคะ ส่วนสัญลักษณ์สุดท้ายคือดอกจิกหรือ clubs ครับ ในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า treff หรือ treffle แปลว่าใบโคลเวอร์3แฉก ซึ่งพัฒนามาจากสัญลักษณ์ลูกโอกของเยอรมนี สิ่งนี้เป็นตัวแทนของชนชั้นชาวนาและเกษตรกร ซึ่งเป็นรากฐานและชนชั้นที่ใหญ่ที่สุดในโครงสร้างสังคมยุคนั้นครับ แหมฟังดูโรแมนติกและมีระเบียบดีนะคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ระบบฝรั่งเศสชนะระบบอื่นๆ จนครอบครองโลกได้เนี่ยไม่ใช่เพราะความหมายเชิงสัญลักษณ์หรอกค่ะ แต่มันคือสงครามราคาและเทคโนโลยีการพิมพ์ตั้งหากนะคะ ใช่เลยครับ ในยุคแรกๆภายในอิตาลีหรือเยอรมนีต้องใช้แม่พิมพ์ไม้วูดคัตแกะสลักอย่างละเอียด มีเส้นเงา เส้นตัดเยอะมาก แถมยังต้องมาลงสีที่ละช่องทำให้ผลิตช้าและราคาแพงหูฉี่แต่ช่างทำไพ่ฝรั่งเศสโดยเฉพาะที่เมืองลียงและรูอองหัวหมอมากครับ เขาคิดค้นการถัดทอนรายละเอียดให้เหลือแค่รูปทรงเรขาคณิตแบบเรียบง่าย หรือซิลูเอตมีแค่2สีครับคือดำกับแดง
ฉลาดมากค่ะพอดีไซน์มันง่ายขนาดนี้พวกเขาก็เลยไม่ต้องใช้แม่พิมพ์ไม้ซับซ้อน แต่ใช้เทคนิคพิมพ์ฉลุหรือ stencil เอาแบงค์ปาดแป๊บเดียวเสร็จ ผลิตได้ทีละจำนวนมหาศาล ต้นทุนถูกลงแบบหวบหาบทำให้ผ้าฝรั่งเศสกระจายเข้าสู่ตลาดมวลชนได้อย่างรวดเร็ว จนระบบอื่นๆต้องยอมแพ้เรื่องต้นทุนไปเลยค่ะ แล้วรู้ไหมครับว่าหน้าไพ่ตัวละครอย่างคิงหรือกษัตริย์ทั้ง 4 ใบเนี่ยในช่วงศตวรรษที่ 17 ชาวฝรั่งเศสเขาก็ยังมีการตั้งชื่อให้เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ อย่างคิงโพดัมคือกษัตริย์เดวิดแห่งอิสราเอล คิงโพแดงคือจักรพรรดิชาเลอร์มาน คิงข้าวหลามตัดคือจูเลียสซีซ่าร์และคิงดอกจิกคืออเล็กซานเดอร์มหาราช แม้ว่านักประวัติศาสตร์ยุคหลังจะบอกว่าเป็นแค่ความนิยมชั่วคราว แต่ก็ทำให้ไพ่ดูมีมนต์ขลังขึ้นเยอะเลยครับ แล้วความฮิตของไพ่เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เกิดดราม่าขึ้นในประวัติศาสตร์ศาสนา เพราะในสายตาของคริสตจักรไพ่ถูกตราหนาว่าเป็น the devil's picture book หรือสมุดภาพของปีศาจเพราะมันนำพาผู้คนไปสู่การพนัน การมอมเมาและการทะเลาะวิวาท ถึงขั้นมีนักบวชชื่อดังอย่างนักบวชเบอร์นาร์ดิโนแห่งเซียนาเดินสายเทศนาทั่วอิตาลีเพื่อต่อต้านการเล่นไพ่เลยนะคะ โห ถึงขั้นจัดกิจกรรม Bonfire of the Vanities หรือพิธีเผาสิ่งของล่อลวงใจเผาไพ่ไปหมื่นๆสำรับเลยครับ แต่ที่ตลกคือพอคนเลิกเล่นไพ่ช่างทำไพ่ก็ตกงานใช่ไหมครับ นักบวชเบอร์นาร์ดิโนก็เลยบอกว่า งั้นพวกเธอมาผลิตแผ่นไม้พิมพ์อักษรศักดิ์สิทธิ์อย่างคำว่า HIS แทนสิ ปรากฏว่าช่างทำไพ่กลับมารวยกว่าเดิมอีกครับ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสที่แท้จริงเลยทีเดียว อีกหนึ่งเกร็ดประวัติศาสตร์ที่แสบสันไม่แพ้กันคือเรื่องของไพ่ Ace of Spades หรือ Ace โพธิ์ดำค่ะ ทำไมใบนี้ถึงมักจะมีลวดลายใหญ่โตและวิจิตรบรรจงกว่าใบอื่น เรื่องนี้ย้อนไปถึงกฎหมายภาษีสแตมป์ปี 1765 หรือ Stamp Act ของอังกฤษเลยค่ะ รัฐบาลบังคับให้ผู้ผลิตต้องนำไพ่ Ace โพธิ์ดำมาประทับตราเสียภาษี เพื่อป้องกันการปลอมแปลง ลายประทับที่ซับซ้อนนั้นเลยกลายเป็นต้นแบบดีไซน์จนถึงปัจจุบัน และกฎหมายนี้ยังเป็นจุดชนวนสำคัญที่ทำให้คนอเมริกันลุกฮือปฏิวัติ เพราะไม่พอใจเรื่องภาษีอีกด้วย กระดาษใบเดียวเปลี่ยนโลกจริงๆค่ะ นอกจากเรื่องการเมืองแล้วไพ่หนึ่งสำรับยังมีโมเดลปฏิทินโบราณซ่อนอยู่ด้วยนะครับ ลองคำนวณตามดูครับ ไพ่มี 52 ใบเท่ากับ 52 สัปดาห์ใน 1 ปี มี 4 หน้าเท่ากับ 4 ฤดูกาล ใน 1 หน้ามี 13 ใบเท่ากับจำนวนสัปดาห์ใน 1 ฤดูกาลพอดีครับ แล้วถ้าเอาแต้มของไพ่ทั้งหมดมารวมกัน โดยให้แจ็คเท่ากับ 11 ควีนเท่ากับ 12 คิงเท่ากับ 13 ส่วนเอสเท่ากับ 1 แต้ม รวมกันทั้งหมดจะได้ 364 แต้ม พอรวมโจ๊กเกอร์เข้าไปอีก 1 ใบก็จะได้ 365 เท่ากับจำนวนวันใน 1 ปีแป๊กเลยครับ ว้าวมหัศจรรย์มากเลยค่ะ สรุปแล้วไพ่ปอกที่เราถืออยู่เนี่ย มันไม่ใช่แค่เกมการพนันหรือของเล่นข้าวเวลาธรรมดาเลยนะคะ แต่มันคือการบรรจบกันของดาราศาสตร์ โครงสร้างทางสังคม เทคโนโลยีการผลิต และการเมืองลอกที่ย่อส่วนลงมาอยู่ในกล่องกระดาษเล็กๆแค่กล่องเดียวค่ะ จากแผ่นไม้ไผ่ในจีน ผ่านแผ่นทองคำของมัมลุก สู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมการพิมพ์ด้วยสเตนซิลในฝรั่งเศส ทุกครั้งที่เราจั่วไพ่เรากำลังสัมผัสกับประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่เดินทางมานานกว่า 5 สหศตวรรษเลยครับ ใช่ค่ะ เรื่องราวรอบตัวเราถ้าลองมองลึกลงไปก็จะเจอเรื่องสนุกและคาดไม่ถึงแบบนี้เสมอเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองไปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป